กาลละครั้งหนึ่งนานมาแล้วมีเป็ดน้อยตัวหนึ่งอาศัยอยู่กับแม่เป็ดและพี่น้องของมันริมทะเลสาบทุกๆเช้าแม่เป็ดจะพาเป็ดน้อยและพี่น้องไปว่ายน้ำเล่นหาอาหารและสอนให้พวกมันรู้จักการเอาตัวรอดเช้าวันหนึ่งขณะที่แม่เป็ดกำลังพาเป็ดน้อยและพี่น้องของมันไปว่ายน้ำลมพายุใหญ่ก็พัดกระหน่ำและฝนตกอย่างรุนแรงเป็ดน้อยถูกคลื่นลมพัดแยกออกจากแม่และพี่น้องของมันลอยเคว้งคว้างไปตามกระแสน้ำเฮ้อๆฉันหลงจากพี่น้องของฉันเจ้าเป็ดน้อยเจ้าร้องไห้ทำไมเหรอเกิดอะไรขึ้นแม่เป็ดป่าถามกับเป็ดน้อยฉันถูกลมพัดมาจ้ะงั้นมาอยู่กับฉันก่อนนะเป็ดน้อยได้อาศัยอยู่กับแม่เป็ดป่าและมีพี่บิลลี่ซึ่งเป็นลูกเป็ดป่าคอยเล่นกับเป็ดน้อยอย่างสนุกสนานดีใจจังเลยฉันมีน้องสาวแล้วฮ่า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 มีความสุขจังเลยพี่บิลลี่เช้าวันรุ่งขึ้นเป็ดน้อยมีความซึมเศร้าเพราะคิดถึงครอบครัวของแม่เป็ดและพี่น้องของมันป่านนี้แม่เป็ดกับพี่น้องของฉันจะเป็นยังไงบ้างนะเช้าวันต่อมาเป็ดน้อยออกเดินตามหาครอบครัวของมันมันไปเจอกับน้าแกะน้าแกะน้าแกะเคยเห็นครอบครัวฉันบ้างไหมจ๊ะปิดมีหน้าตาคล้ายๆกันฉันไม่รู้จักหรอกจ้ะลองเดินไปเรื่อยๆนะเผื่อมีใครจะเจอเป็ดน้อยถามหาครอบครัวของตนเองก็ไม่มีใครเจอเลยทันใดนั้นก็เจอน้าหงลอยน้ำผ่านมาน้าหงจ๋าน้าหงจ๋าน้าหงเห็นครอบครัวหนูไหมจ๊ะน้าไม่เห็นหรอกจ้ะเป็ดหน้าตาคล้ายๆกันน้าไม่รู้ว่าครอบครัวไหนเป็นครอบครัวของหนูเป็ดน้อยมันเดินกลับมาหาครอบครัวเป็ดป่าลูกเป็ดน้อยเอ๋ยเดี๋ยวแม่เป็ดป่าพาหนูออกไปหาครอบครัวนะแต่วันนี้หนูต้องไปพักผ่อนก่อนแม่เป็ดป่าพูดกับเป็ดน้อยอย่างเป็นห่วงเช้าวันรุ่งขึ้นแม่เป็ดป่าพาเป็ดน้อยออกเดินตามหาครอบครัวของมันแม่เป็ดป่าพาเป็ดน้อยเดินไปเรื่อยๆจนกว่าจะเจอทันใดนั้นเป็ดน้อยก็เห็นครอบครัวเป็ดของมันนั่นไงแม่ของหนูและพี่น้องของหนูแม่จ๋าแม่จ๋าจำหนูได้ไหมจ๊ะหนูเป็ดน้อยไงแม่เป็ดเหลืองทำท่างงและนึกขึ้นได้ว่าลูกของตัวเองนั้นหนึ่งตัวถูกน้ำพัดไปจำได้แล้วลูกของแม่นั่นเองแม่คิดถึงลูกมากนะแม่ติดตามหาลูกทุกวันเลยและเป็ดน้อยก็ได้เล่าเรื่องราวที่ไปอยู่กับแม่เป็ดป่ามาขอบคุณแม่เป็ดป่ามากๆเลยนะที่ดูแลเป็ดน้อยเป็นอย่างดีไม่เป็นไรหรอกจ้ะฉันเองฉันก็มีลูกฉันเข้าใจหัวอกของความเป็นแม่หลังจากนั้นเป็ดน้อยก็มีสองครอบครัวมีแม่เป็ดป่าและแม่เป็ดเหลืองทั้งสองมีความสุขมากที่ได้เป็นครอบครัวเดียวกัน